อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนโต๊ะหนังสือใหม่ก็เลยซื้อของมาจัดโต๊ะให้โต๊ะมันเป็นระเบียบด้วยแต่ว่ามันก็ยังมีของบางชิ้นที่ยังมาส่งไม่ถึงวันนี้ก็แบบว่าคิดว่าน่าจะมีพัสดุอีกชิ้นนึงมาส่งภายในวันนี้น่าจะเป็นผ้าปูที่นอนใหม่คิดว่านะก็คือจะให้ดูก่อนว่าโต๊ะเรามันมีปัญหาตรงนี้คือมันจะไม่ชิดกับกำแพงใช่ไหมตรงข้างล่างมันจะมีขอบใช่ขาโต๊ะเหลี่ยมๆอะไรแบบนี้มันจะเป็นขาโต๊ะแบบกลมๆแล้วก็อธิบายไม่ถูกนั่นแหละมันก็เลยแบบติดแล้วมันก็เลยเหลือช่องว่างจากผนังค่อนข้างเยอะอันนี้ก่อนละกันน้องชิ้นเล็กมากเลยค่ะไม่มีความมินิมอลเลยนี่นะคะที่ใส่ไปมันจะเป็นตัวนี้อีกแบบนี้ย้ายอันนี้เป็นอันที่แบบลิงน่ารักมากเลยแล้วทีนี้นึกขึ้นได้ว่าตรงนี้มันมีเนี่ยแฟ้มใช่ไหมตอนที่แกะแฟ้มกล้องมันดับก็ไฟล์ที่เป็นแฟ้มก็คือแบบหายหมดเลยก็จะเอาห้อยเปิดมาห้อยหน้านี้ก็ได้นี่แล้วรูปที่เราไปปริ้นมานะคะอันนี้เป็นเดอะบอยทั้งหมดเลยเราชอบน้องคิวถ่ายกล้องฟิล์มมากเลยแล้วแบบน้องคิวกับกล้องฟิล์มเป็นอะไรที่ดีมากก็ไม่ได้แย่นะทุกคน
ลง